มาถึงขั้นตอนของวิธีการดาวน์โหลดและวิธีใช้กันนะคะเราจะสังเกตเห็นได้ว่ามีแผ่นใบเล็กๆใบนี้นะคะสีขาวๆจะบอกวิธีการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะคะจะดาวน์โหลดได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS ค่ะโดยส่วนตัวพิมพ์นะคะพิมพ์ใช้ iPhone พิมพ์ก็จะทำการดาวน์โหลดสแกน QR code ของ iOS ค่ะพอเราสแกนแล้วใช่ไหมคะเราก็จะเห็นหน้าตาของแอปพลิเคชันนะคะก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะเราก็ลองเลื่อนดูรายละเอียดของรูปภาพกันก่อนเลยนะคะว่าหน้าตาของแอปพลิเคชันนี้เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างพอดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะคะเราก็ไปกันที่หน้าแรกของแอปพลิเคชันนี้กันเลยนะคะถ้าสังเกตเห็นนะคะเจ้าตัวคิโนนะคะก็จะมีปลายๆตรงนี้นะคะให้เรานำมาสัมผัสตรงก้นโทรศัพท์นะคะแบบนี้สัมผัสเพียงนิดนึงนะคะหน้าจอของแอปพลิเคชันก็จะขึ้นคำว่า Connect นะคะก็แปลว่าเจ้าคิโนตัวนี้นะคะกำลังจะทำการส่งข้อมูลทั้งภาพเสียงแล้วก็เพลงนะคะแล้วก็วิดีโอนะคะเข้าเครื่องมือถือของเรานะคะมือถือของเรานะคะก็จะทำการดาวน์โหลดจนครบ 100% อย่างเสร็จสมบูรณ์ค่ะพอดาวน์โหลดทุกอย่างเสร็จสิ้นนะคะเราก็จะมาดูกันที่เจ้าตัวคิโนเวอร์ตัวนี้เลยนะคะก็จะมีทั้งรูปภาพนะคะแล้วก็เพลงนะคะแล้วก็วิดีโอที่อยู่ในอัลบั้มเซตนี้จ้าก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการสอนวิธีการใช้การดาวน์โหลดนะคะของเจ้าแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะต่อไปนะคะจะพาไปทำอะไรหรือว่าไปอันบ็อกอะไรนะคะก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ